ถัดมานะครับก็จะเป็นratio test นะครับเขาบอกว่าอนุกรมซิกมาของ an ตรงนี้นะครับเวลาที่ให้เอามาเทสนะครับเราจะทำการเทสหาลิมิตของ absolute ของ an บวก1ส่วนด้วย an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ถ้าเกิดว่าค่าของลิมิตเนี่ยนะครับมันมีค่าน้อยกว่า1เราจะบอกว่าไอ้เจ้าซิกมา an ตรงนี้นะครับมันจะลูกเข้าแบบสมบูรณ์พอเราได้ไอ้เจ้าตัวนี้ลูกเข้าแบบสมบูรณ์เราก็เลยได้ว่าซิกมา an มันลูกเข้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าค่าของลิมิตเนี่ยนะครับมันมีค่ามากกว่า1หรือค่าของลิมิตนะครับเท่ากับ infinityเราจะได้ว่าไอ้เจ้าซิกมาของ an ตรงนี้นะครับมันลู่ออกแต่ถ้าเกิดว่าค่าของลิมิตเท่ากับ1 ratio test ตรงนี้นะครับมันจะไม่สามารถให้ข้อสรุปอะไรกับเราได้นะครับเราจะต้องไปใช้วิธีอื่นๆแทนนะครับก็มาดูตัวอย่างนะครับให้พิจารณาว่าไอ้เจ้าอนุกรม2ตัวตรงนี้นะครับมันลู่เข้าหรือว่าลู่ออกนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1นะครับผมก็ให้ an นะครับเท่ากับ-1 ยกกำลัง n คูณอยู่กับ n กำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง n นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยพิจารณาไอ้เจ้าลิมิตนะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของ absolute ของ an บวก1นะครับส่วนด้วย an ก็ทำการแทนค่าลงไปนะครับ an บวก1ก็คือเป็น-1 ยกกำลัง n บวก1นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ n บวก1ทั้งหมดกำลัง3หารด้วย3ยกกำลัง n บวก1นะครับส่วนด้วย an นะครับก็คือเป็น-1 ยกกำลัง n คูณอยู่กับ n กำลัง3หารด้วย3ยกกำลัง n นะครับทีนี้ก็ทำการจัดรูปครับเนื่องจากว่า-1ตรงนี้มันอยู่ใน absolute นะครับดังนั้นก็สามารถตัดทิ้งแบบไม่ต้องสนใจได้เลยนะครับตรงนี้มี3กำลัง n ทั้งคู่นะครับก็ตัดตรงนี้ทิ้งออกไปได้เลยนะครับดังนั้นรูปร่างสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็นn บวก1ส่วนด้วย n นะครับทั้งหมดยกกำลัง3แล้วก็คูณอยู่กับ1ส่วน3นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ซึ่งลิมิตของไอ้เจ้า n บวก1ส่วน n ตรงนี้นะครับมันมีค่าเท่ากับ1นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ออกมากลายเป็น1ยกกำลัง3คูณอยู่กับเศษ1ส่วน3ซึ่งเท่ากับเศษ1ส่วน3นั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าค่าของลิมิตเนี่ยนะครับมันเท่ากับเศษ1ส่วน3ซึ่งน้อยกว่า1นะครับทำให้เราสรุปได้ว่าซิกมาของ an เนี่ยนะครับมันลู่เข้าแบบสมบูรณ์ดังนั้นนะครับซิกมาของ an ก็เลยลู่เข้านั่นเองนะครับข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาข้อที่2ครับให้พิจารณาว่าซิกมาของ n ยกกำลัง n หารด้วย n แฟกนะครับลู่เข้าหรือเปล่าก็ทำลักษณะคล้ายกันนะครับก็คือให้ an นะครับเท่ากับ n ยกกำลัง n หารด้วย n แฟกนะฮะก็มาพิจารณาลิมิตของ absolute an บวก1ส่วนด้วย an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ทีนี้ก็ทำการแทนค่าครับ an บวก1ก็กลายเป็น n บวก1ยกกำลัง n บวก1นะครับส่วนด้วย n บวก1 factorial นะครับแล้วก็หารด้วย an เนาะก็คือกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็เอามาคูณนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น n fact หารด้วย n ยกกำลัง n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ทีนี้ก็ทำการจัดรูปครับ n fact ตรงนี้ตัดกับ n บวก1 fact ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ n บวก1เท่านั้นนะครับทีนี้ครับไอ้เจ้าก้อนตัวตรงนี้นะครับ n บวก1ยกกำลัง n บวก1อันนี้เป็น n กำลัง n นะครับผมก็เลยพยายามที่จะจัดรูปออกมานะครับให้มันกลายเป็น n บวก1กำลัง n คูณอยู่กับ n บวก1นะครับคืออยากให้เลขชี้กำลังมันเท่ากันนะครับดังนั้นผมก็เลยจะกรุ๊ปไอ้เจ้าตัวตรงนี้กับตัวตรงนี้เข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ n บวก1ตัวตรงนี้นะครับก็จะมาตัดกับไอ้เจ้าตัวตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับดังนั้นรูปร่างสุดท้ายนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น n บวก1ส่วนด้วย n ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ซึ่งจากรูปอีกนิดนึงนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1บวกกับ1ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ซึ่งลิมิตตัวนี้นะครับเป็นนิยามของค่า e นะครับอันนี้ก็จะเท่ากับ e นั่นเองซึ่ง e มีค่ามากกว่า1แน่นอนนะครับมัน 2.7 กว่าเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าอนุกรมของ an นะครับมันลู่ออก